มหานครที่มีนักสะสมและมีรถในตำนานติดอันดับ1 ใน 5ของโลกนั่นคือประเทศไทยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนี้ครับนี่คือรายการเปิดโปงโรงรถกับบอสบิ๊กบูนันนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาเจาะลึกโรงรถของน้องเบิ้มอเมริกันนะฮะทั้ง2โรงของเบิ้มเนี่ยที่เก็บเอาไว้เนี่ยมีทั้งในส่วนเรื่องราวของรถอเมริกันแล้วก็ต้องบอกว่ามีบางคันที่เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เก็บให้เรามาเป็นรายการแรกเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเบิ้มอเมริกันครับและช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดย C-Tech เครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดนกราสุริตสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีครับสปีดการาจสถานที่รับฝากรถมอเตอร์ไซค์และเซอร์วิสครบวงจรทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ติดต่อ 0818132393 และ 0906643343สวัสดีครับเบิ้มครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากนะฮะที่ได้มาเยี่ยมชมโรงรถของเบิ้มอเมริกัน ยินดี คำว่าอเมริกันนี่มันคือยังไงอ่ะ อเมริกัน มันจะอเมริกันก็ไม่กันอ่ะมันก็เป็นกังงองูทั้งนั้น กังก็คือแบบสมัยก่อนเราเป็นเด็กๆนะครับ ครับ ไม่มีเงินที่จะซื้อรถดีๆราคาแพงๆเพราะนั้นน่ะรถของเราก็จะมีแต่สนิมเกอะกังอะไรเงี้ยน้ำมันหยดเต็มบ้าน คือชื่อเนี้ยได้มาจากการที่โดนคุณแม่ของพี่ชายในกลุ่มบ่นมาว่ารถเนี่ยรถมึงอ่ะไม่ใช่รถอเมริกันเนี่ยน้ำมันเต็มบ้านเนี่ยมันกัง มันสกปรกเกอะกัง เกิด ไปหม กลา ด งอะไรเงี้ยก็เลยแบบอเมริกันก็อเมริกันวะอะไรประมาณนี้ครับ สิทธิชัยพิญญาพงศ์ ครับผม ชื่อนี้ต้องบอกนี่คือชื่อจริงแต่จริงๆนะคนถ้าในวงการรถที่เล่นรถด้วยกันก็จะบอกว่าเขาจะเรียกกันว่าเบิ้มอเมริกัน ใช่ครับผม ถูกไหมฮะ ครับ จริงๆแล้วเบิ้มทำรถออกมาหลายคันนะเบิ้มถูก เย ไหม อะเยอะเยอะ แล้วก็บอกว่าจริงๆคันที่โด่งดังมีที่เสียงที่สุดก็คือคันที่ขับเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยฮะ ใช่ใช่สาย ด้าน ฟ้า สัน สายฟ้า ดัสสัน620ครับผม นะครับหรือว่าคนไทยเรียกว่ากระบะดัสสันช้างเหยียบ ใช่ครับจัง ช้างเหยียบเป็นการยืดหลังคาขึ้นมาเป็นแบบแนวแบบรถแบบการ์ตูนอาราเล่ ใช่ใช่ครับ ถูกไหมฮะอันนี้ ใช่ครับ เป็นสไตล์แบบอาราเล่ถูกป่ะ คือได้รับอิทธิพลมาจากการ์ตูนใช่ครับรถต้นแบบของคันนี้จะเป็นรถเป็นรถที่แบบเหมือนคนญี่ปุ่นเขาว่าเป็นภาพการ์ตูนก็คือมันจะเป็น เดี๋ยวมีภาพขึ้นให้อยู่ในรายการเนี่ยนะ ยืดหัวย่นตูดโหลดทำซุ้มใหญ่ๆแบบการ์ตูนแบบเกินความเป็นจริงอะครับ ซุ้มก็จะใหญ่หัวก็จะสูงตูดก็จะสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆในความเป็นจริงผมมองว่าจริงๆมันน่าจะนั่งสบายนะเนี่ยเพราะว่าห้องโดยสารเฮดรูมมันสูงขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ยใช่ไหม ใช่ แล้วก็ ครับ จะนั่งแบบนี้จริงๆถ้าเป็นช้างเหยียบมันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะ ใช่ใช่ แล้วมันมีความรู้สึกว่าเราปีนขึ้นไปนั่งปุ๊บหัวมันจะย่อๆหน่อยมันจะติดหน่อย อย่างพี่โบ๊ทนี่ไม่ได้เลยนั่งอย่างนี้ นั่งแล้วมันจะติดเลยอ่ะแต่ว่าพอยกขึ้นมาอย่างนี้มันแล้วมันดูน่ารักนะคันนี้มันเป็นรถที่ต้องบอกว่ามันสะดุดตามากคุณผู้ชมเอางี้วันนี้เดี๋ยวมาดูโรงรถเอาเรียกว่าอันนี้เป็นโรงอะไรอันนี้คุณเบิ้ลใช้ชื่อว่าอันนี้โรงอะไร ผมเรียกว่าอเมริกันบาร์ครับอเมริกันบาร์นี่ก็คือผมอยู่ในกลุ่มอเมริกันแล้วสมัยก่อนพี่ชายผมในกลุ่มเนี่ยครับผู้ก่อตั้งกลุ่มเขาเปิดบาร์ชื่ออเมริกันบาร์โดนปิดตัวไปแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็ทำที่นี่แล้วก็เอาป้ายเก่าป้ายเมื่อก่อตั้งแรกๆมาแปะ ป้ายนี้เลยใช่ไหม ใช่ป้ายครับ นี้นี่คือเป็นป้ายแบบว่าเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ ใช่ โรงรถนี้ ใช่ครับ อเมริกันบาร์แล้วโรงนี้ต้องบอกว่าโรงนี้มันมีอะไรบ้าง มันก็จะเป็นสมบัติบ้าแบบเป็นการสารฝันในวัยเด็กอะไรประมาณ หลุดโลกทีนี้เราไปดูข้างในครับเข้าไปดูเรื่องราวของโซนนี้การาจที่เขาเรียกว่าอเมริกันบาร์ ใช่ครับผม ครับ เชิญครับจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันทำออกมาสวยมากนะคุณเบิ้มนะเห็นบอกว่ามันเริ่มจากยุครถหลายๆขั้นเหรอ คือด้วยความที่เราอเมริกันครับไม่มีทุนที่จะซื้อรถราคาแบบแพงๆแล้วก็สะสมรถราคาหลักหมื่นหลักแสนต้นๆอะไรก็วันหนึ่งเราก็เหมือนเราเก็บเงินนะครับแต่เราเก็บเป็นรถ
แล้วก็ขายรถ3 คันเพื่อซื้อรถคันเดียว อืม อะไรอย่างนั้นก็คือไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆย่อยลงมานะ ใช่ย่อย ย่อยลงมาเหลือรถคันเดียว เหลือรถคันเดียวที่มันดีจริง ๆ ที่มันเป็นพระแท้จริงๆอะครับ ปล่อยพระปลอมไป10 องค์เพื่อจะซื้อพระแท้1 องค์อะไรประมาณ โอ นั้น เคอ้าวทีนี้เรามาดูคันนี้ก็บอกว่าใช้เวลาทำกี่ปีครับคุณเบิ้มครับ คันนี้ทำไม่นานครับประมาณไม่กี่เดือนครับไม่กี่เดือนคือได้มาสภาพคือรถวิ่งได้อยู่แล้วครับ อ๋อคือพื้นฐานรถมาเนื้อสวยอยู่แล้ว ใช่ก็คือมาทำสีใหม่ เก็บภายในเก็บเปลี่ยนล้อทำช่วงล่างอะไรใหม่ครับ เครื่องเขาเจ้าของเดิมเขาวางเป็น1 UZ ครับผมเป็น UZ ตัวเก่า อ๋อจริงๆ ก็ ก็คือเป็น daily use นะ มันเริ่มจะเสียงวาวดังแล้วเหมือนกัน แต่มันก็ไม่พังสักที ผมขับไปสุราษฎร์ขับไปไหนมาไหนเพื่อจะให้มันพังมันก็ไม่พังก็ยังใช้มันต่อไปครับ เนาะเอาว่าเดี๋ยวพอมันนั่นปุ๊บก็จะกลับมาเป็นเครื่องเดิมแล้วล่ะ ถูกไหมแล้วคันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอยู่คุณเบิ้มมากี่ปีแล้วนะฮะ คันนี้อยู่กับผมมาน่าจะประมาณ2 ปีกว่าครับ จริง ๆ แล้วผมชอบความเป็นมัสเซลที่มันเป็น2 ประตูครับ เป็น2 ประตูหน้ายาวครับ อืม ซึ่งรถคันแรกของผมจะเรียกว่ารถคันแรกก็ได้ เพราะว่าจริงๆผมมีรถหลายคันแต่คันนี้ผมให้เขาเป็นรถคันแรกเพราะว่ามันเป็นมัสเซลคาร์คันแรกของผม ณวันนี้ถือว่ายังเป็นที่สุดของเบิ้มยังคาร์โร่ คิดว่าจริง ๆ แล้วถ้าอย่างมัสเซลคาร์คือผมก็จริง ๆ แล้วผมก็เริ่มอิ่มกับรถแล้วนะครับ คือเหมือนเราเริ่มจากไม่มีอะไรเล่นพระปลอมไปเรื่อยจนวันหนึ่งมีพระแท้เราก็ไม่ได้ต้องการที่จะแท้ลึกไปกว่านั้นแล้วอะไรเงี้ยครับ คันนี้อยู่กับผมมาประมาณ12 ปีได้แล้วครับบูอิกสกายลาร์ครับ ปี70เหมือนกัน 70เหมือนกัน ครับ ความพิเศษของมันจริงๆต้องบอกว่ารถบีวิกเนี่ยมันเป็นรถที่ต้องบอกว่าหาดูยากในเมืองไทยนะ ใช่ครับ คือจริงๆผมตอนนั้นเราหัดเล่นอินเทอร์เน็ตเซิร์ชดูรูปรถมัสเซลคาร์เราก็จะไปเจอคาร์เมโลSS นะครับ ใช่ครับ ปี อ่าฮะ 70 ซึ่งเป็นกระจกบานเล็กข้างหลังเหมือน ค กั รั น บ แล้วก็ได้มาเจอเจ้าบูอิกเนี่ยเฮ้ยมันคล้ายๆกันเลย เพราะมันเป็นยุคเดียวกันปีเดียวกัน ใช่ คล้ายๆกันก็เลยเราคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าคำว่ายี่ห้อบูอิกเนี่ยมันตัวเรายังรู้สึกว่ามีด้วยเหรอวะยี่ห้อเนี้ย อ่า ก็เลยจัดการมันไปครับ ก็อยู่กันมานานพอสมควร ผมเคยขายไปรอบนึงนะครับคันนี้เอาเงินเนี่ยไปดาวน์บ้าน ฮะ ตอนแรกกำลังจะแต่งงานก็เลยขายรถคันนี้ไป อยู่มาวันหนึ่งผ่านไปสัก2 ปีได้มั้งครับ คนที่ซื้อไปเขาก็โทรมาบอกว่า พี่ผมจะลงทุนธุรกิจ ผมถามพี่ก่อนว่าพี่จะซื้อไหมถ้าไม่ซื้อผมจะขายคนอื่น ก็เลยได้ซื้อ ผมเรียกเขาว่าหลวงไก่ ฮะ หลวงไก่ คันเนี้ยเหรอ หลวงไก่ มีชื่อว่าหลวงไก่ด้วยเหรอ คือผมเป็นคนใต้ อ่า เราเรียกว่าหลวงไก่ เราก็ได้เอาหลวงไก่กลับมาจอดในบ้านที่ตัวเองเคยดาวไว้เมื่อหลายปีก่อนอะไรประ คื มาณ อ นี้ ขายเข้าไปเพื่อไปซื้อบ้าน ใช่แล้ว อีก วัน 2 ปีได้กลับมาก็คือเขามาจอดอยู่ในบ้านที่เราซื้อ อะไรประมาณนั้น คือเงินเขาทั้งนั้นว่า ใช่ งั้นเถอะ ใช่ครับ ผมได้มาคือแบบตอนนั้นมีเครื่องเดิมเราวางเครื่องเดิมไปแบบสุดท้ายมันใช้งานจริงไม่ได้ก็ได้เปลี่ยน ครับ เปลี่ยนเป็น UZ ปัจจุบันเป็นเครื่อง 3U ครับ อืม ทำเยอะครับทำภายในใหม่คือเอาง่ายๆคือยกกระดองทำใหม่หมดเลยครับ คันนี้เรียกว่าปิ้งกระดองเลยนะ แต่ตอนนี้หนูแทะหนังแทะอะไรหมดแล้วครับเจ พั อง อีก โควิดไปไม่ได้ขับ โควิด -19 ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เดินที่กี่เมาส์เข้าไปทำลาย โอ้ รถอีก มิกกี้เมาส์เปิดมาน้ำตาแทบร่วงครับ แล้วคุณคู่นี้คุณมาไงฮะเนี่ยคุณแผนญี่ปุ่นเนี่ย อันเนี้ยมันเริ่มเดิมทีมาจากเจ้าสายฟ้าคือไอ้ดัสสันหลังคา ครับ หัวสูงผมเรียกเขาว่าสายฟ้า แสดงว่ารถทุกคันมันจะมีชื่อหมด มีชื่อครับ คันนี้ชื่ออะไรฮะ คันนี้ชื่อแม็กควีนครับลูกสาวผมตั้ง เป็นเหมือนในรายการการ์ตูนครับ อ๋อ Lightning McQueen ใช่ นะ ใช่ครับ ในภาพยนตร์เรื่องคาร์ซึ่ง ใช่ เป็น ใช่ แอนิเมชันคันนี้คือ McQueen คือจ คั ริ น ง นี้คือหลวงไก่ ครับอันนู้นหลวงจีนครับ นี่หลวงจีนเหรอ หลวงจีนเพราะว่าซื้อมาตอนแรกเป็นสีเทาเหมือนชุดจีวรของพระจีนครับที่เป็นสีเทา วัดเช่าหลิน ใช่ อ๋อ
แมคควีนนี่คือโตโยต้า KE 35 35คือผมมีเจ้าสายฟ้ามาแล้วเรารู้สึกว่าแบบกลัวเขาจะเหงาก็เลยอยากจะหารถญี่ปุ่นมา เผื่อเขาคุยเขาคนละ เดี๋ยวเขาคุยภาษาอังกฤษไม่ อัน ค่อย นี้เรา เก่ง ไม่คุยภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็ต้องมาคุยภาษาญี่ปุ่นกัน ต้องมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นอีก ใช่ แล้วผมก็ซื้อ KE 35มา1คันเพื่อจะยืดหลังคาตอนแรกครับเพื่อจะยืดบอดี้ให้มันเป็นรถการ์ตูนเหมือนกันแต่ด้วยความที่สายฟ้าผมโดนไปเยอะพอสมควรกระจกรอบคันก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทแล้ว ปรับใหม่กันหมด ก็เลยคิดว่าอยู่ของมันเดิมๆดีแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันก็แค่ไปเก็บสวยเก็บนู่นนี่นั่นไปครับแต่ตั้งแต่โควิดนี่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนมันก็จะห้อยต่องแต่งอยู่บนเนี้ยครับ นี่คือรถทุกคันที่คุณเบิ้มทำนี่คือหมายความว่ามันวิ่งได้ทั่วประเทศ วิ่ง ไป ได้ มาแล้วทั่วประเทศ หลวงจีนหลวงไก่แมคควีน ครับ เซริก้าคันนี้ดีกว่าคันนี้ชื่ออะไรครับ เซริก้าชื่อโตเกียวครับขนมโตเกียว ขนมโตเกียวคันนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็น TA 22 ใช่ครับ แต่ว่าใส่ทะเบียน 20 เพราะว่ามันเป็นวันเกิดแฟนวันที่ 20 ประมาณว่าแฟนเริ่มบ่นแล้วซื้อรถเยอะอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลย ยกให้เป็นของขวัญ ให้แต่เลขทะเบียนครับอย่างอื่นไม่ได้ให้ครับ อ๋อ คันนี้ก็บอกว่าความเป็นมาเป็นไปยังไงครับเบิ้มครับคันนี้ก็สวยนะ คันนี้ก็ผมซื้อมาคันนี้มาแค่มาเก็บรายละเอียดครับไม่ได้ทำอะไรกับมันเยอะครับ นะ ก็ ล้อ คือ แบบลายก้านกล้วยแบบทรง ใช่ ยุคเลยนะวาตานาเบ้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครั นะ บ ผมเห็นเดินเข้ามาเนี่ยของพวกนี้มันเยอะมากพวกนี้มันคืออะไรฮะคุณเบิ้มฮะ ผมเรียกว่ามันสมบัติอะครับสมบัติบ้าอะไรเงี้ยคือแบบมันเหมือนการสารฝันในวัยเด็กอะไรประมาณนี้ครับพี่คือเราไม่ใช่ว่าเรามีตังค์แล้วเราซื้อทีเดียวได้เยอะๆอย่างเงี้ยแบบมันเก็บเล็กผสมน้อยแบบเอาไปเที่ยวซุกไว้ตามซอกต่างๆ ของบ้านของอะไรมาเป็น10 ปีแล้ว ก็วันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะทำโรงแล้วเราก็เอามันมาแบร์เอาไว้ดูเอาไว้แบบอันนั้นเราซื้อเมื่อตอนไปที่นี่มาอันนั้นเราไปงานนี้มาอะไรเงี้ยครับ โอ้ ผมเป็นคนทำงานตลอดเวลาแล้วผมทำงานตั้งแต่เรียน แล้วไอ้ของพวกเนี้ยมันเหมือนเอามาทดแทนในส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ขาด ชีวิต ไป ในวัยเด็ก เราจบม .3 ที่จังหวัดสุราษฎร์ ครับก็ต้ แล้ อง วก็ เข้า มาเรียน กรุงทพ กรุงเทพช่างศิลป์ปี 1ที่กรุงเทพมาถึงเราก็ทำงานเลยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย อะไรทุกอย่างซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปสัมผัสอะไรพวกนี้แล้ว พอวันหนึ่งเรามีกำลังพอเราเหมือนเราย้อนนะครับ ตอนนั้นที่เพื่อนเราเล่นอะไรอ่ะ เราคิดถึงอะไรเราก็จะไปหาพวกนั้นมา อ๋อนี่มันคือย้อนอดีต ใช่สารฝันในวัยเด็ก ถูกไหมสารฝันในวัยเด็ก ใช่ ใช้ ครับ คุณเบิ้มใช้คำนี้นะสารฝันในวัยเด็กมาถึงรถคันนี้อันจริงๆทุกวันนี้ผมก็บอกว่าแต่ละคนก็รู้จักคุณเบิ้มแต่รถคันนี้นะ นี่คือเชฟโรเลตเบลแอร์ตัว 1957 ใช่ครับ หน้ามันเป็นเครื่องบิน ใช่ครับปีกมันเริ่มจะบิน57มันเริ่ม เขา จะ บอก บิ มันเป็นยุครุ่งเรืองข ใช่ องรถยนต์ที่ณสมัยนั้นคนอเมริกันบอกว่า ในยุคปี 5 กว่า 6 5060 เป็นยุคที่เขาบอกว่ามันเป็นอเมริกันดรีมก็คือหมายความว่า คนอเมริกันอยากจะขึ้นมาอยู่ในดวงจันทร์ ใช่ สำรวจอิทธิพลรถพวกนี้ก็จะมาจากจรวดมาจาก ใช่ อะไรต่างๆ พวกนี้ มันเรียกว่ายุคเฉลิมฉลองของการได้สำรวจจักรวาล หางมันก็จะเยอะ ๆนะ ห้า แล้วก็ ห้าต้นหางจะเล็กพอ5ปลาย60หางมันก็จะ ก็ยาวแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในยุคนี้ก็คือเป็นยุคที่สหรัฐอเมริกาขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของรถมันก็จะออกมาตามนี้ด้วย ใช่ตามยุคตามสมัยเขา คันนี้จริงๆมันเป็นแวนถูกไหมฮะ ใช่ครับ ก็คือเดิมของมันเลย สามารถแบบพับเบาะอะไรได้ต่างๆ คือแวนเนี่ยมันมาตอนที่ผมมีลูก สัมภาระเยอะมากมีลูก เราต้องมีแวนสัก ผันตัวเองมาเป็นครอบครัวแล้วทีนี้ ใช่ครับ เอ้ยรถสปอร์ตคงไม่เหมาะกับเรา ใช่ ก็เลยพอเรามีแวนนะครับ ผมไปต่างจังหวัดเนี่ย ผมพับเบาะมันจะพับได้เบาะจริงๆอะมัน3 ตอนมีข้างหลังอีกตอนหนึ่งเบาะ ครับ ตอนหลังถอดออกเก็บไว้ข้างบน อ่า ตอนนี้ก็จะพับ มันก็จะลาบลงมาหมดนะ ลาบหมดเอาที่น ร อ ถ น จักรยานในยข้อดีของมันคือมันจะลาบขออนุญาต ใช่ เปิดดูนะฮะ ได้เลยครับพี่ ใช่ไหมฮะคันนี้ข้อดีของมันก็คือเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็7 ที่นั่งนะแต่ผมใช้คำนี้ดีกว่า ใช่ครับ นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพอเข้าไปนั่งแล้วจริงๆรถมันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรและคันนี้จริงๆมันที่สุดยังเบลแอร์57 ผมมีอีกคันหนึ่งเป็นเบลแอร์
51ซึ่งสมัยก่อนผมเคยมีเบลแอร์19ประมาณ54ซื้อมาแล้วก็ผมโดนดองโดนอู่ทำดองแบบทำรถนานมากจนท้อขายไปจแล้วริงๆเบลแอร์ในโลกนี้ที่คนนิยมเก็บก็คือ55 56 57ครับถูกไหมฮะหน้าตาของเชฟโรเลตเบลแอร์ที่สวยที่สุดในยุค5 กว่าที่สำคัญคือกันชนที่มันเป็นเหมือนล็อกเก็ตเหมือนจรวดอันนี้2 ข้างนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์อยู่นี้บนฝากระโปรงยุคเฉลิมฉลองของการออกนอกโลกเนี่ยใช่ต้องบอกว่าที่จริงๆมันเป็นความลงตัวแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดของเบลแอร์ต้องถือว่านี่มันคือถ้าเป็นพระนี่ก็ต้องถือว่าเป็นระดับสมเด็จอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วได้มาต้องบอกว่านี่มันคือคันที่นี่คือคันที่รักที่สุดวะคือจริงๆแล้วอ่ะรถคันเนี้ยมันพี่ชายผมมาซื้อมาตอนแรกครับแล้วเรื่องด้วยเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ครับมันจะทำให้ไปต่อไม่ได้ครับผมก็เลยซื้อต่อเก็บไว้ซึ่งมันก็มีความหมายทางใจหลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องว่าแบบพี่ชายเราก็รักเขาแล้วถ้าเราปล่อยให้ไปหลุดมือไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาพี่ชายผมก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ขับมันอีกครั้งเพราะว่าถ้าเบลแอร์แวนไปอยู่กับมือคนที่มีเงินแล้วคนที่ไม่ใช่ขับรถเล่นแบบผมอ่ะมันจะโดนเสียบเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของเขากรุบ้านเขาแล้วก็ห้อย3 ขาต่องแต่งไว้อยู่งั้นมันจะไม่ได้มาเหยียบถนนแล้วหายไปเลยมันจะออกมาวิ่งบนถนนสักทีใช่ครับอย่างคันนี้ผมเพิ่งขับไปทัวร์ใต้มาเมื่อน่าจะก่อนปีใหม่หน้าฝนปีแล้วคือหน้าฝนรถอเมริกันเขาจอดแต่ผมกับเพื่อนๆขับไปล่องใต้ไปอาทิตย์หนึ่งไปแวะชุมพรสุราษฎร์กระบี่พังงาละนองวนฝนตกตลอดทริปเลยก็ขับไปลูกเมียก็อยู่ในรถนอนกันไปเห็นบอกว่าโหพี่กิ๊ฟเปิดเข้าไปมีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์มีหลายอย่างเลยนะมีหลายอย่างแสดงว่าคุณสามารถนอนในรถได้กลางคืนเปิดพัดลมนอนได้เลยถ้าอากาศดีๆคือเราทำไงก็ได้ให้ลูกเราอ่ะอยู่สบายแล้วทุกอย่างก็จะเคลียร์ครับการเดินทางไม่มีปัญหาใช่ใช่นะถ้าลูกอยู่ในรถได้สบายใจการเดินทางอะไรบอกเราจะไปเที่ยวไหนก็ได้คันนี้เครื่องเดิมไหมคันนี้เครื่อง1J ครับเครื่องเงียบมากครับเครื่อง 1J ขออนุญาตฟังเสียงได้ไหมคุณเบิ้มสักนิดนึงได้ไหมลองติดดูหน่อยได้ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วผมบอกว่า57คันนี้จริงเป็นรถที่ผมชอบมากนะโอ้โหมันแบบขออนุญาตเข้ามานั่งชมได้ไหมฮะได้เลยครับเจทุกอย่างใช้ได้ปกติแต่มันก็ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่ครับด้วยความรถโบราณต้องจำเอาว่าเอ้ยรถคันนี้ต้องขีดถึงนี้เติมน้ำมันอะไรเงี้ยมันจริงๆมันเป็นทริคของคนที่ของคนขับอะนะรถแต่ละคันคือไม่เหมือนกันเลยเสน่ห์ของมันแต่ละคันไม่เหมือนกันเลยอย่างบางคันไม่ค่อยได้ขับนานๆก็น้ำมันหมดได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะหมดตรงไหนลืมอันนี้ก็เกียร์คออะไรยังใช้ได้ปกติอันนี้คือเกียร์ออโต้ใช่ไหมใช่ครับออโต้ครับนี่นั่งสบายเนี่ยนี่คือนั่งแบบโอ้โหนี่มันหายห่วงเลยเนี่ยไปเป็นที่เก็บของที่ระลึกจากงานต่างๆของที่ในกลุ่มเราทำในยุคปีต่างๆเสื้อเก่าเสื้อรุ่น1รุ่น2ของประมูลอะไรต่างๆที่เก็บไว้ในนี้แล้วก็เป็นที่สังสรรค์ในไว้ประชุมงานแบบเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวอีพีหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบ้านคุณเบิ้มรถอเมริกันคาร์แล้วผมบอกว่าเรื่องราวของอีพีหน้าเนี่ยจะพาเข้าไปดูในบ้านว่ายังเหลือรถอะไรอีกบ้างครับถูกไหมฮะเขาบอกจริงๆมันก็ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนครับในความคิดส่วนตัวของเบิ้มแล้วเนี่ยเบิ้มมองว่าของพวกนี้มันเป็นอะไรกับชีวิตเรามันเป็นแรงสนับสนุนกับความชอบเรามากกว่ามันเป็นอย่างชีวิตผมอะเป็นการแบบเหมือนเราตั้งเป้าเรื่องงานตั้งเป้าเรื่องครอบครัวถอยไปเมื่อ20ปีที่แล้วเราไปเดินตลาดมัคควานเราเห็น MZ หยดน้ำครับเราคิดว่าแบบ
ไอ้เด็กบ้านนอกอย่างเราต้องมีโอกาสมี MZ สักคันให้ได้ สมัยนั้นคันหนึ่งประมาณ 3-4 หมื่นมีทะเบียนนะครับ พอเราเก็บเงินได้ 30,000 MZ มันก็ไป 60,000 มันหนีเราไปเรื่อยนะ มันหนีเราไปเรื่อยเพราะนั้นอ่ะอะไรพวกเนี้ยครับมันเลยกลายเป็นเป้าหมายชีวิตทำให้เราต้องดิ้น บทสรุปที่เบื้องมันจะบอกว่า ถ้าเราอยากจะมีเขาเราวิ่งตามเขาก็ไม่ทัน ครับ เราต้องวิ่งแซงเขาถูกไหม ใช่ครับ ต้องหาเงิน ต้องไปอยู่ข้างหน้ามันให้ได้ ถูกไหมฮะ ครับ ต้องหาเงินมาครอบครองเขาเสร็จต้องมีเงินซ่อมเขาด้วยนะ ใช่สิ่งที่ทำให้เราได้เงินจริง ๆ ก็คือการทำงาน แล้วก็เป็นงานที่สุจริตเราพูดถึงเด็กรุ่นใหม่ดีกว่า อยากจะมีของสะสม อยากจะมีสมบัติบ้าก็เหมือนผมก็ไต่เต้า เริ่มจากอเมริกันคันละไม่กี่หมื่นอะไรเงี้ยระหว่างนั้นเราก็ไม่ใช่ว่าวุ่นแต่กับซื้อรถเราก็ทำงาน แล้วก็เราไอ้ซื้อรถราคา 80,000 แต่ต้องเป็น 80,000 ที่ขายแล้วได้100,000ก็ฉลาดในการซื้อของก็คือนอกจากทำงานแล้วก็ต้องใช้ไอเดียใช้ หนึ่ง ความ ต้อง คิ มี ด ความรู้ด้วยหลักกับของที่จะเล่น ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จริงสองคุณต้องมองเก่งกำไรให้ได้ ใช่มองอนาคต จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าวันนี้ผมคุยกับคุณเบิ้มนะคล้ายๆกับชีวิตคล้ายๆกับคุณเบิ้มเมื่อคืนนะบ๊อบ ที่บ็อกซิกเดย์ นะบ๊อบนะแล้วบอกว่านะบ๊อบเนี่ยก็เริ่มจากวิธีอย่างนี้เหมือนกัน ใช่ ชีวาเองก็เริ่มจากจุดพวกนี้เหมือนกัน ครับ เริ่มจากค่อยๆไต่เต้ามาทีละนิดสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าเราไม่มีสังคมแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็คือตลาดบัคควาน ใช่ ในสมัยก่อน ใช่ หรือ ใช่ รามพระรูปทรงม้า ใช่ใช่ นะครับที่คนเล่นรถคลาสสิกสมัยเก่าแล้วมันจะไปชุมนุมกัน แต่วันเนี้ยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะไปที่นี้นะมันเป็นที่ แหล่ง ไม่ต้องนัดหมายกัน แหล่งรวมตัว ถูกไหมฮะ แหล่งรวมคนแบบสปีชีส์เดียวกัน แล้วก็บอกว่ามันคือแรงบันดาลใจหลาย ๆ แรงบันดาลใจของคนอีกหลาย ๆ คนในยุคปัจจุบันนี้ที่เล่นรถต้องบอกว่ามันก็เกิดมาจากมัคควานนะครับ EP นี้ขอบคุณเบิ้มนะที่ต้องบอกว่านี่คือโรงรถโรงแรกนะคุณผู้ชมที่ผมได้มาเยี่ยมชมโรงรถของคุณเบิ้มนะผมมองว่าวันนี้ของเหล่านี้มันเป็นแรงผลักดันในชีวิตมากกว่า ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้แล้วออกไปทำงานเพื่อจะหาเงินมาทำอะไรสักอย่างใน ใช่ ชีวิต ใช่เพื่อจะให้ได้ตามเป้าที่เราฝันไว้อะครับ ใช่ไหมฮะเอาละวันนี้จริงๆต้องขอขอบคุณนะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณ C-Tech นะฮะเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดนนะครับขอบคุณกาสลิดนะครับสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีนะฮะสูตรน้ำ90 ลายนะครับดีสำหรับรถดีสำหรับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับบิสลี่นะครับส่งตรงทุกช่อถึงมือคุณทั่วไทยนะฮะไม่ว่าทั้งรูปแบบแสดงความยินดีแล้วก็ไว้อาลัยนะครับสนใจติดต่อที่ 029708000 นะครับมิสซิลี่นะครับบริการตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณแว่นเด็กฟันกลาสเซสนะครับ ที่ไม่ใช่แค่แฟชั่นเท่ๆ แต่ว่าเดี๋ยวขับรถใส่แล้วมันจะสบายตามาก ผมมีอยู่อันหนึ่งมีอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้คันด้วยวันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้เรามีของจากแว่นเด็กฟันกลาสเซสมามอบให้ แล้วก็ขอบคุณสปีดการาจนะครับถนนเกษตรนวมินทร์นะครับตรงข้ามโรงแรมสกายโดมนะฮะ เป็นโรงแรมรับฝากรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์เป็นสถานที่ดูแลรับรีสโตเรชั่นรวมถึงทำดีเทลลิ่งรถต่างๆ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ที่ Speed Garage วันนี้เดี๋ยวผมมีของมอบให้คุณเบิ้มนะ เป็นวอเชอร์นะครับแพ็กเกจดีเทลลิ่งจาก Speed Garage เป็นหลวงไก่ก็ได้นะ เป็นขัดสีทำดีเทลลิ่งเพราะว่าเห็นบอกว่ามิกกี้เมาส์ทำลายรถไปในช่วงโควิ โอ้ ด ใช่ครับผม เดี๋ยวพี่จะขัดให้เงาๆเลยนะ ได้ครับขอบคุณมากครับ แล้วก็มอบแว่นเด็กฟันกลาสเซสนะฮะใส่ขับรถได้สบายตามาก ขอบคุณครับ มากคุณเบิ้มครับ ต้องบอกว่านี่คือผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าสร้างแรงบันดาลใจของชีวิตแล้วก็ตรงวันหนึ่งเขาบอกว่า วันเนี้ยเขามีในสิ่งที่ตัวเองฝันแล้วก็จะพัฒนามันขึ้นมาอีกนะเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าเขาเจออะไรข้างหน้าแล้วก็บอกว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะขวายคว้ามาได้ผู้ชายคนนี้ก็จะทำเต็มที่เพื่อให้ได้ของเหล่านั้นเข้ามาครอบครอง ครับผม นะครับเดี๋ยวเรา EP หน้าเราจะไปดูเรื่องราวของที่บ้านผมจะขออนุญาตเข้าไปจอดที่บ้านอีกนะ ได้เลยครับ โดยที่ผมจะขออนุญาตนั่งสายฟ้าไปเที่ยวที่บ้านคุณเบิ้มนะ ได้เลยยินดี เพราะที่ ครั นี่ บ มันเป็นโรงงานถูกไหมคุณ ใช่ เบิ้ม ครับ ก็คืออาชีพคุณเบิ้มก็คือรับทำพวกหุ่นตุ๊กตาปั้น ใช่งาน ใคร ม็อกอัพ สนใจงานแกะโฟมทำตุ๊กตาปั้นทำหุ่นโชว์อะไรต่างๆ ก็ติดต่อมาที่คุณเบิ้มเหมือนกันได้ ครับเซิร์ชไปใน Google ว่าเบิ้มปั้นดาวได้เลยครับผม เบิ้มปั้นดาวนะฮะ ครับผม แล้วก็ถ้าผู้ชมสนใจนะอยากจะมีมาสคอตเป็นของตัวเองตั้งไว้ที่หน้าร้าน ใช่ครับผม โทรหาเบิ้มปั้นดาวได้เลย ครับยินดีรับใช้ครับ ถูก ผม นะครับผู้ชายคนนี้ฮะต้องบอกว่านี่คือคุณสิทธิชัยพิญญาคงหรือว่าเบิ้มอเมริกันครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ